ทำอะไรครับ วันนี้เด็กส้มค่ะ เมื่อกี้คึกมากทุกคนกระโดดแบบบ้านแทบพังนี่เหนื่อยเริ่มเหนื่อย เด็กส้มเหนื่อยหน้าเด็กส้มหน้าคนซนซนนะเปล่าไอเด็กส้มอยู่ดีสวัสดีพี่ๆเขายังวันเนี้ยเขาไม่ถูกใจหรอกนะช่วยแม่ทำคลิปอะทำให้มันน่ารักหน่อยนะดูทำยิงวันนี้เหนื่อยเหรอครับน้องเหนื่อยเหรอลูกโอ้น้องเหนื่อยนะคะทุกคนเป็นธรรมดาค่ะกำลังหอบค่ะเมื่อกี้วิ่งแบบถ่ายไม่ทันเลยคือซนมากส้มซนสุดๆตัวตึงมากค่ะของบ้านเราเลี้ยงแมวพันธุ์เปอร์เซียสกอตติช2 ตัวยังไม่เหนื่อยเท่าเลี้ยงแมวส้ม1 ตัวเลยทุกคนแล้วก็ไม่เป็นไรอะค่ะรักเขารักน้องอะนะคะสงสารน้องเลยน้องก็จะดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงค่ะทุกคนถ้าปล่อยไปก็คงแบบแย่วันนี้เยอะเย็นมากสภาพตอนมาใหม่ๆนี่คือหล่อแล้ววันนี้เป็นคนหล่อเป็นคนไปหน่อยนะสนมากนะลูกนะแม่เหนื่อยคุณป้าแม่เหนื่อยเราต้องเป็นเด็กดีนะครับต้องกินดีอยู่ดีนอนหลับฝันดีแต่ทำให้แม่เหนื่อยนะลูกนะลูกฟันคุณไวมากท้องนี่ไวสุดๆกระโดดวิ่งล่าเริงค่ะทุกคนวันหนึ่งแน่แต่งตัวรอเขาไม่ค่อยนอนนะเขายังคึกอยู่อาจจะเพราะว่ายังไม่โตห่วงเล่นซะมากกว่าวันนี้ปลุกเราโดยการกัดค่ะกัดที่ขาคือสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ได้เจ็บอะไรนะคะกัดแบบเขี้ยวคมมากแมวที่ยังแบบไม่ได้โตเต็มวัยมากนี่ก็ใกล้จะขวบแล้วเริ่มใหญ่แล้วพันแมวส้มเขาจะตัวใหญ่อ้วนๆหนังพุงก็จะย้อยออกมานะช่วงนั้นต้องนะเอาส้มกินข้าวยางแต่งตัวหล่อครับแต่งตัวหล่อเหรอแม่จะออกไปหาอนามัยก่อนนะลูกนะเฝ้าบ้านก่อนนะครับไปแล้วนะคะพี่เดี๋ยวค่อยมาอัพให้ส้มให้ดูใหม่นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะท้องหยอดบ๊ายบาย